สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องตะริสาชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำนายดวงรายเดือนกันนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมังกรเนาะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความแม่นยำนะครับให้กับการดูดวงโหราศาสตร์นะแนะนำว่าให้เช็คลัคนาราศีเกิดจากลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยเนาะมันจะมีความแม่นยำกว่านั่นเองลัคนาราศีเกิดก็คือการบวกเวลาตกฟากเวลาเกิดว่าเกิดกี่โมงเข้าไปเนาะถ้าใครไม่รู้เวลาเกิดที่แน่ชัดก็ใช้ราศีดีกว่านะที่ผมจะแนะนำนะครับอีกอันหนึ่งที่จะเตือนกันก็คือว่าถ้าใครเคยไปเช็คลัคนาที่เป็นตารางช่องๆจากรูปภาพนะอันนั้นผมไม่แนะนำเด็ดขาดนะครับมาครับไม่พูดล่ำทำเพลงกันมากแล้วเราไปเริ่มที่เรื่องแรกของเรากันในวันนี้นะสำหรับเรื่องแรกนะครับทุกคนก็ต้องอยากฟังแหละนั่นก็คือเรื่องการงานเนาะมันจะมีไม่กี่เรื่องหรอกที่เวลาผมรับดูดวงเนี่ยเขาก็จะดูกันนะก็จะมีเรื่องการงานความรักนี่แหละ2อันดับแรกนี่เป็นหลักนะแต่ว่าในช่วงเนี้ยผมว่าด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคนที่จะมาดูกับผมเนี่ย100%นะการงานล้วนๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ปกติแล้วมันจะปกติแล้วสมมุติว่าเข้ามา10คนอย่างเงี้ย5คนจะเน้นเรื่องการงานเป็นหลักอีก5คนจะเน้นเรื่องความรักแต่ว่าสมัยเนี้ยเข้ามา10คนผม9คน9คนนะเกือบร้อย9คนแล้วกันจะถามเรื่องการงานเป็นหลักนะครับมาก็เนี่ยแหละมันดูดวงมันก็เป็นสถิติได้นิดนึงนะครับว่าประเทศตอนนี้มันประสบปัญหาอะไรเนาะนะครับเรามาดูเรื่องการงานของเรากันดีกว่านะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับลัคนาติดอยู่นั่นแหละลัคนาราศีมังกรแต่เดือนพฤษภาคมก็ขอขยับเก้าอี้นิดนึงนะครับก็พบเรือนการงานนะครับจะมีดาวพระจันทร์อยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าก็มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยมันด้วยรอบของการเดินทางแล้วเนี่ย2 วันเนี่ยเขาเดินทางทีหนึ่งนะมันก็ดูอะไรไม่มากได้ไม่มากนะครับนั่นหมายความว่าณตอนเนี้ยในเรื่องของการงานเนี่ยมันยังดูอะไรไม่ได้ค่อยได้มากเนาะเราก็ต้องไปดูในมุมเล็งกับมุมตรีโกณกันต่อเนาะเพราะว่าในพบการงานไม่มีดาวอะไรแล้วกันนะครับในมุมเล็งเนี่ยจะเห็นว่าดาวพระอาทิตย์เนาะเล็งมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วนะครับก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนมรณะมรณะก็คือศูนย์สิ้นเริ่มต้นนะศูนย์สิ้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับก็แปลตีความได้ง่ายๆก็คือว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานเนาะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานอะไรใหม่ๆแหละนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะแล้วก็อาจจะมีการโยกย้ายงานได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่นะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานย้ายทีมย้ายแผนกก็ได้นะครับมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วเนาะหรือไม่ก็บางท่านก็อาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับให้มาดูแลนะครับถัดมาอยู่กับดาวเลข4ดาวพระพุธนะดาวพระพุธอันดับแรกก็เป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับก็แสดงว่าพระพุธเนี่ยย้ายมาตั้งแต่ช่วงประมาณ20นิดๆนะ22 23ของเดือนที่แล้วนะครับก็หมายความว่าคุณเนี่ยก็มีการติดต่อเจรจาสื่อสารในเรื่องของการงานมากขึ้นมาตั้งแต่ช่วงระยะเวลานั้นแล้วนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยก็ยังจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะแปลว่าการเดินทางไกลต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาแสดงว่าคุณก็มีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้มีโอกาสเดินทางไปเจรจาทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับหรือไม่ก็ได้เจรจาคู่ค้าใหม่ๆกับคู่ค้าที่เป็นชาวต่างชาติเนาะก็ในมุมนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ว่าถ้ามันจะแย่ก็คือมีดาวมรณะก็บางท่านก็เพิ่งอาจจะตกงานก็ได้นะครับก็เดี๋ยวได้งานไหมเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะเอาเรื่องแรกก่อนนะครับถัดมานะในมุมเล็งก็หมดแล้วนะในมุมตรีโกณก็จะเห็นว่ามีดาวอีก2ดวงด้วยกันนะครับดาวพฤหัสดวงแรกนะก็จริงๆเป็นดาวที่ดีนะครับก็คือแล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าด้วยนะครับก็คือแล้วก็วินาศมันก็คือผู้สนับสนุนด้วยนะครับเป็นดาววินาศนั่นเองทีเนี้ยมันเดินถอยหลังมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วประมาณคริสต์มาสนะครับแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ย
ครึ่งปีแรกเลยนะมันจะย้ายอีกทีนึงเนี่ยก็คือวันที่31พฤษภาคมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมังกรนะอดทนไปอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเกี่ยวกับความสำเร็จโอกาสนะครับมันตกอลินะเห็นไหมไม่ได้รับโอกาสใดๆเลยนะในเรื่องของการงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ใครที่มีงานทำมีงานประจำอยู่ก็จะรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความดีความชอบหรือไม่ได้รักเราเท่าไหร่นะเพราะเป็นดาวดวงนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนกับเราได้กลับมาตั้งหลักอะไรสักอย่างหนึ่งมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วต้นปีแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวดาวพฤหัสวันที่31พฤษภาคมเนี่ยเขาจะยกหนีจากเรือนอริละแสดงว่าดีขึ้นละในเรื่องของหัวหน้านะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการงานเนาะผู้ใหญ่มันก็จะมีความเมตตามากขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะไปหนักในเรื่องของคู่ครองแล้วกันนะเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันเดือนหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ทนไปอีกเดือนหนึ่งนะครับในเรื่องของใครที่ประสบปัญหาชอบทะเลาะเบาะแว้งกับหัวหน้าบ่อยหัวหน้าไม่เข้าใจมีความน้อยอกน้อยใจในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่แบบไม่ชอบไม่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทนแค่เดือนนี้เดือนเดียวมันก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับถัดมาในมุมตรีโกณอีกมุมหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่ามีดาวพระราหูเลข8อยู่เนาะก็อยู่โดดๆดวงเดียวเลยนะครับดาวพระราหูเนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะเนาะปุตตะแปลว่าบุตรลูกน้องบริวารแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็จะเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบก็ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังไม่ค่อยดีละสักเท่าไหร่นะในเรื่องของใครที่มีตำแหน่งที่เป็นหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยเป็นตำแหน่งในลักษณะแบบหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยก็จะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแบบลูกน้องดื้อนะลูกน้องอาจจะให้ความกลุ้มอกกลุ้มใจแล้วกันนะครับบริวารอาจจะให้ความกลุ้มอกกลุ้มใจเนาะลูกน้องหรือว่าการร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยจะรู้สึกแบบกลุ้มอกกลุ้มใจนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยขุนเขาให้ดีเนาะดูแลเขาดีๆสอนเขาดีๆเนี่ยก็จะนำพาเงินทองมาให้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นในเรื่องของมันอยู่ในภพเรือนกระดุมพระการเงินนะก็คือเรื่องของลูกน้องบริวารต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งเหล่านี้แหละอาจจะมีการโยกย้ายหมายถึงแบบถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีแบบวุ่นวายในเรื่องของต้องจ้างลูกน้องมาใหม่เข้าๆออกอะไรประมาณนั้นนะบางทีก็ทำงานใน 2-3 เดือนก่อนลาออกแล้วก็ต้องแบบหาใหม่เติมหรือว่าเป็นปีที่คือมันจะเจอแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ทั้งปีแหละนะหรือว่ามันจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าอะไรปัญหาหลักๆจะเกี่ยวกับลูกน้องนี่แหละการบริหารผู้คนนะรวมถึงแบบบางท่านเนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะขยายธุรกิจแต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าจะจ้างลูกน้องเพิ่มมาช่วยดูแลธุรกิจเราเนี่ยมันจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้ก็จะเครียดเรื่องพวกเนี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะถ้าคุณใช้ลูกน้องเป็นผมมองว่าจ้างลูกน้องเพิ่มได้นะครับแล้วก็ลูกน้องจะนำพาแบบเงินทองมาให้มากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าใครแบบทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับกลางวันกลางคืนธุรกิจกลางคืนอบายมุขเนี่ยโอ้โหถ้าอย่างเงี้ยใช้ลูกน้องดีๆเนี่ยรุ่งรวยเพราะว่าพระราหูก็เกี่ยวกับธุรกิจกลางคืนอบายมุขนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจกลางวันมันก็พอได้แหละแต่ต้องใช้ให้เป็นเนาะเพราะว่าดาวแห่งลูกน้องบริวารเนี่ยมันอยู่ในภพการเงินนั่นเองนะครับไปตลอดทั้งปีเลยเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ลูกน้องให้เป็นนะถ้าใครที่มีปัญหาอยู่แนะนำว่าเดี๋ยวนี้มันก็มี YouTube มีหนังสือดีๆนะว่าแบบสอนให้เราโค้ชให้เราดูแลลูกน้องยังไงบริหารยังไงเนาะถาม AI ก็ได้ AI เดี๋ยวนี้เก่งนะพูดตามตรงเลยนะครับมาต่อมานะเราพูดไปหมดละในมุมเล็งมุมตรีโกณเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับว่ามันจะมีดาวอะไรมาเสริมบ้างนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูดาวที่มันจะเคลื่อนไหวแล้วมันจะมาทำมุมกับภพเรือนการงานเนาะก็จะเห็นว่ามีดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเลข3เนี่ยจะย้ายมาในช่วงวันที่12พฤษภาคมนะครับแล้วก็มาเล็งการงานนะอันนี้เตือนเลยต้องให้ระวังนะครับไปตลอดทั้งเดือนเลยตั้งแต่12พฤษภาคมเนาะเหตุผลก็เป็นเพราะว่า
เอ่อจากสถิติแล้วเนี่ยลูกดวงของผมเนี่ยถ้าเจอพระอังคารเล็งการงานเมื่อไหร่นะอยากจะออกจากงานเหนื่อยเจองานเหนื่อยงานร้อนงานเร่งงานรีบเพราะฉะนั้นรีบเคลียร์งานให้เสร็จนะเพราะว่าเดี๋ยวพระอังคารมาปุ๊บคุณจะเขาเรียกว่าอะไรไฟล้นก้นแหละ เพราะฉะนั้นมีงานค้างอะไรรีบจบให้ได้ก่อนก็คือก่อนกลางเดือนเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายมาวันที่12ใช่ไหมเจอละงานร้อนงานเร่งงานรีบโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้นะรวมถึงคุณก็อยากจะออกนะคุณก็อยากจะออกจากงานมีอารมณ์นั้นนะถ้าไม่เชื่อนะลองดูนะคุณอยู่ดีแบบใครตอนนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่เดี๋ยวเชื่อเถอะดาวพระอังคารมาคุณอยากจะรู้สึกออกจากงานไม่ไหวแล้วเว้ยมีอารมณ์ร้อนหลักๆจะมีอารมณ์ร้อนกับเรื่องงานนะก็แนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็นั่นเลยไลน์ ทักมาหาผมเลยถ้าอยู่ดีๆปุ๊บเข้า12ปุ๊บเจอเหตุการณ์นะไลน์ครับ299ต่อเดือน ทักมาได้หยอกนะก็แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรก็แค่เตือนนะแซวกันเฉยๆนะแต่ว่าคุณจะจ้องเตอแน่ๆแหละดาวพระอังคารมานะอยากจะคุณจะใจร้อนกับเรื่องการงานมากขึ้นหลายคนแบบถูกกดดันจนอยากจะออกกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งรับดีๆนะครับเคลียร์งานเพื่อเราจะได้แบบตั้งรับได้ทันท่วงทีเนาะถัดมามีดาวเลข6นะครับดาวพฤหัสที่จะต้องพูดถึงเนาะดาวพระศุกร์เนี่ยจะยกมาอยู่ตรงนี้เราจะตีโกนเป็นภพเรือนการงานนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนการงานด้วยแล้วตกอริโอ้โหดาวพระศุกร์ย้ายมาในวันที่17พฤษภาคมนะก็เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะแต่ว่าถ้าผ่านพ้นเดือนนี้ไปดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยโล่งละเห็นไหมคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของมังกรใช่ไหมตกอริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหานะครับในวันที่17เนี่ยพฤษภาคมดาวการงานของท่านจะมาตกอริเนาะเจออุปสรรคปัญหาขวากน้ำต่างๆเจอดาวพระอังคารโอ้โหทนให้ได้นะชาวลัคนาราศีมังกรนะครับทีนี้ตกอริก็จะเจองานยากๆงานหินเหนื่อยเป็นเดอะแบกนะจะรู้สึกแบบทำไมฉันต้องมาเหนื่อยกับงานอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับแถมจะดูกับดาวพฤหัสที่แบบกำลังจะถีบนะเป็นดาววินาศด้วยแล้วว่าระวังการเขาเรียกว่าอะไรจะเจองานร้อนงานยากแถมงานรีบงานเร่งจากดาวพฤหัสอีกอยู่กับดาววินาศดาวพฤหัสอีกหัวหน้าไม่รักอีกนะแบบรอบสุดท้ายแล้วมันหนักมันหน่วงรอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะแล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสเลื่อนก็ดีพอดาวพระศุกร์เลื่อนออกไปก็จะดีเห็นไหมก็จะเริ่มต้นดีแล้วออกไปเจอมรณะนิดนึงแต่ว่ามันก็จะดียาวแล้วไงเนี่ยเจอสุภกรรมะเนี่ยแป๊บดึงนะแต่ว่ามันส่งท้ายแน่ๆนะให้ระวังแล้วก็วินาศเนี่ยมันคือแบบระวังถูกแทงข้างหลังนะครับถูกแทงข้างหลังรวมถึงเขาเรียกว่าอะไรอาจจะทำงานผิดพลาดได้สูงนะอาจจะเผลอเลอนะครับก็ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบนะอันนี้เตือนกันแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าทำงานร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเนี่ยบางทีเนี่ยโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรโดนบอมเราอาจจะไม่ได้ทำผิดหัวหน้าเราสั่งผิดอะไรเงี้ยแต่เอามาลงที่เราได้นะเพราะว่าดาวพฤหัสมันเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะเรามาระวังเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยเรามาระวังด้วยนะครับก็คือครึ่งเดือนหลังเนี่ยหนักนะคอนเฟิร์มเลยนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันมีตัวช่วยบ้างไหมเพราะว่าเราก็จะต้องไปดูดาวการงานของท่านเนาะดาวการงานของท่านคือดาวพฤหัสก็นั่นแหละนะก็ดาวพฤหัสเนี่ยอันดับแรกตอนแรกเนี่ยในครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันอยู่กับดาวมฤตยูเนาะมันอยู่กับดาวมฤตยูก็ดาวมฤตยูคือการเงินนะเห็นไหมการเงินก็คือมันอยู่ในภพเรือนปุตตะอยู่กับดาวการเงินเนาะก็แสดงว่าอย่างที่บอกแหละปุตตะมันคือเกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะถ้าคุณใช้ลูกน้องเป็นในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ารวยระเบิดระเบ้อเลยแหละนะทีเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากแหละทีเนี้ยดาวพอครึ่งเดือนหลังวันที่17พฤษภาคมเนี่ยดาวการงานของท่านมาอยู่ในภพเรือนอรินะนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกเลยครึ่งเดือนหลังนะเพราะว่ามาตกดาวการงานตกอริเนาะทำมุมตรีโกณกับดาวพระราหูระวังลูกน้องโกงนะครับโกงในเรื่องเงินนะใครมีลูกน้องทำบัญชีนะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยอย่าลืมดูดีๆนะนี่แหละเดือนนี้ท่านจะเจอนะครับครึ่งเดือนหลังนะ17เป็นต้นไปนะครับหนักเลยนะเท่าที่สรุปก็คือครึ่งเดือนหลังเนี่ยการงานหนักขึ้นเนาะแล้วก็จะเริ่มรู้สึกอยากจะออกจากงานได้รับงานร้อนงานเร่งงานรีบมาตั้งแต่12พฤษภาคมแล้วด้วยอิทธิพลของ
ของดาวพระอังคารเนาะแล้วครึ่งเดือนหลังวันที่17พฤษภาคมเนี่ยดาวการงานของท่านตกอริอีกเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกกอบโกยนะ ใครยังไม่ได้ลาพักร้อนก็ครึ่งเดือนหลังก็ลาพักร้อนไปสิสงกรานต์ไม่ได้ลาพักร้อนอะไรเงี้ยก็ลาพักร้อนดิใครที่หางานอยู่ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเดือนนี้ยังไม่ใช่นะเดือนไปรอเดี๋ยวไปดูดวงเดือนหน้าดีกว่าเนาะใครที่เพิ่งตกงานมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับมีดาวมรณะเล็งเนาะเพิ่งมาเล็งกลางเดือนที่แล้วนะครับเล็งพบเดือนการงานเนาะใครที่เพิ่งตกงานมาเนี่ยเดือนนี้ก็ยังต้องอดทนยังไม่ค่อยดีมากนักเนาะสัมภาษณ์มันก็จะแบบยากมันอาจจะได้ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะกลับมาได้แบบนู่นเดือนมิถุนายนนู่นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูดาวเดือนมิถุนายนนะสำหรับใครที่ทำงานอยู่ก็สู้ๆนะครับก็ผมเตือนแล้วว่าครึ่งเดือนแรกเคลียร์ทุกอย่างให้จบนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันต่อเนาะการเงินนะครับเราไปดูในภพเรือนกระดุมพระเนาะภพเรือนกระดุมพระมีดาวภพเรือนปุตตะนะที่มาจากบุตรลูกน้องบริวารแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับรวมถึงผู้อายุน้อยกว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่าท่านลูกหลานนะลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยน้องท่านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเนี่ยคุณจะสูญเสียเงินไปกับสิ่งเหล่านี้แหละนะครับไปตลอดทั้งปีเลยเนาะจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงเมษายนปีพฤษภาคมเมษายนปีที่แล้วนะครับที่ดาวพระราหูมาอยู่ตรงนี้นะท่านก็จะนั่นแหละเหน็ดเหนื่อยกับการหาเงินแล้วก็มาหลักๆจะมาใช้จ่ายกับเรื่องพวกนี้เป็นหลักเนาะรวมถึงก็มันได้2ขานะท่านก็หาเงินจากสิ่งนี้ได้เหมือนกันนะครับก็หมายถึงแบบว่าถ้าใช้ลูกน้องดีๆอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ในเรื่องการงานเนาะถ้าใช้บุตรบริวารของท่านดีๆเดี๋ยวก็จะหาเงินได้เยอะนะทีนี้ดาวพระราหูเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับสิ่งเทาๆใบมุกเนี่ยถ้าทำธุรกิจหรือว่าเสี่ยงโชคเนี่ยก็มักจะได้เงินได้ทองอยู่นะครับต่อมาในมุมเล็งไม่มีดาวอะไรเนาะในมุมตรีโกณจะเห็นว่ามีดาวพฤหัสนะครับก็ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งปีแรกเนาะมันจะใกล้แล้วมันจะผ่านไปแล้วก็เดือนนี้ก็ต้องระวังเพราะดาวมันจะถีบนะครับก็คือครึ่งปีแรกตอนดาวพฤหัสเนี่ยมันคือดาววินาศนะมาตรีโกณถึงภพเรือนการเงินก็คือคุณอาจจะสูญเสียเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลการเจ็บป่วยของพ่อแม่นะปู่ย่าตายายนะครับหรือไม่ก็สูญเสียเงินไปกับบุคคลเหล่านี้แหละนะผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะรวมถึงอาจจะถูกหลอกถูกโกงจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยถูกแทงข้างหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยหรือคนที่มีอายุเยอะกว่าท่านด้วยนะครับรวมถึงนอกจากนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะด้วยอันนี้ให้ระวังเนาะอาจจะมีคดีความนะครับจากผู้มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เจอก็โชคดีไปนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้มันจะจบลงในเดือนนี้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะยกย้ายไปแล้วเนาะอีกดาวดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสเลข6นะทีเนี้ยดาวพฤหัสเป็นเรื่องของการงานนะตกอริตีโกนยังพบการเงินก็คือครึ่งเดือนหลังก็ยังจะหาเงินไม่ค่อยคล่องด้วยนะยิ่งใครทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็คือฝืดเคืองเลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกจะเจอปัญหาในเรื่องการงานในครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกถ้าเก็บเงินทันก็เก็บเยอะๆนะครึ่งเดือนหลังมันจะหมุนเงินในเรื่องของการงานไม่ค่อยดีนะครับรวมถึงระมัดระวังการถูกหลอกจากลูกน้องผู้หลักผู้ใหญ่นะลูกน้องที่มีอายุเยอะก็ได้นะอันนี้ต้องให้ระมัดระวังเนาะเรื่องถูกหลอกถูกโกงเนี่ยมีมาแน่นะในเรื่องของการเงินในครึ่งเดือนหลังนะครับผมเตือนแล้วนะดูกล้องวงจรปิดด้วยเสียหรือเปล่านะใครที่ประกอบธุรกิจนะครับอะไรอีกล่ะหมดแล้วนะในมุมเล็งก็ไม่มีอะไรเราก็จะไปดูดาวการเงินกันต่อนะครับดาวการเงินนะอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับก็ดาวพระศุกร์เลข6จะไม่ได้พูดถึงแล้วนะครับในมุมเล็งไม่มีดาวอะไรเนาะในมุมตรีโกณจะเห็นว่ามีดาวพระเกตเพิ่งยกย้ายมาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไปตลอดทั้งเดือนนะครับดาวพระเกตแน่ แน่เพราะอะไรก็จะมีการใช้จ่ายไปกับตัวเองนี่แหละอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละนะแล้วตัวเองก็หาเงินได้ไม่ค่อยเก่งด้วยนะมือเติบเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยนะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่ามีดาวอรินะดันมาตรีโกณอีกนะตรีโกณกับดาวการเงินเนาะอยู่แล้วก็แบบอารมณ์แบบอยู่ดีๆเข้าพฤษภามาจริงๆก็ตั้งแต่ปลายเขาเรียกว่าอะไรนะปลายเดือนเมษายนและที่การเงินมันจะฝืดๆเนาะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรือว่ามีเสียเงินไปกับอะไรใครที่ต้องเงินหมุนเนี่ยแบบหาเงินหมุนเนี่ยเงินเขาเรียกว่าอะไร
แบบไม่ได้รับเงินเดือนต้องหมุนเงินไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยต้องหาเงินมาแบบให้ทันอะไรเงี้ยนั่นแหละมันจะติดขัดโฟลว์มันจะไม่ค่อยดีเนาะหมุนไม่ค่อยทันนะครับแล้วก็นั่นแหละหาเงินหาทองได้ไม่ค่อยคล่องเหมือนแต่ก่อนเนาะรวมถึงแบบเก็บเงินไม่อยู่ใช้จ่ายอะไรก็ไม่รู้จุกจิกเยอะแยะนะมันตั้งแต่ช่วงปลายเมษาแล้วนะครับการงานการเงินไม่ค่อยดีเนาะโดยเฉพาะการเงินเนี่ยก็เริ่มต้นมาก็ไม่ค่อยดีแล้วแต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยครึ่งเดือนหลังจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลถึงแม้ว่าดูฟังแล้วมันไม่ดี2เรื่องใช่ไหมแต่ว่าเดือนหน้าน่าจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะเพราะว่าดาวพฤหัสก็ยกย้ายมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้วนะครับเดือนหน้าน่าจะเป็นข่าวดีเดือนนี้เก็บตัวประหยัดเงินประหยัดทองนะทำอะไรก็ทำด้วยสตินะครับพักผ่อนเยอะๆนะดูดวงก็อย่าไปเครียดมากเราฟังแล้วเราทำอะไรได้พี่เตือนอย่าไปเครียดแต่เราทำได้ด้วยก็คือเราเตรียมตัวไงนะก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูเรื่องความรักนะความรักต้องไปดูในภพเรือนปัตตนินะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดในมุมคนโสดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคนที่มีคู่นะครับเพื่อไม่ให้งงนะคนโสดนะครับและตอนนี้เนี่ยไม่มีดาวอะไรมาอยู่ตรงนี้เนาะในมุมเล็งมีดาวพระเกตเลข9นะครับเนี่ยก็ มาจะเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะเจ้าเรือนอริประทับตัวด้วยนะอยู่ในเรือนของลัคนาราศีมังกรนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนอกจากจะเรื่องความรักนะภาพรวมตัวก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจตัวเองสักเท่าไหร่นะรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันมีดาวอริไงทำอะไรก็ผิดพลาดตลอดนะมันมีดาวอริทับตัวอยู่นะครับรวมถึงก็ถ้าใครมองหาแฟนเนี่ยก็สึกรู้คนโสดเนี่ยก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีนะเพราะว่านี่มีดาวอริเล็งเนาะรวมถึงคุณก็อาจจะเครียดกับการงานการเงินอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าดาวอริเนี่ยมันอยู่ประมาณ2เดือนนะก็ทนไปก่อนนะในมุมตรีโกณนะครับมีดาวเนปจูนเนาะอันนี้ได้เรื่อยๆเลยนะถ้าใครเป็นแฟนคลับช่องผมเนี่ยผมก็จะพูดเรื่อยๆแหละว่ามีดาวเนปจูนเป็นเกษตรนะครับก็คือตัวแทนของภพเรือนศาสตร์ชะเนาะมันคือสังคมเพื่อนฝูงนะใครอยากมีคู่คนโสดเนี่ยก็หมั่นเข้าหาเพื่อนฝูงวงสังคมเยอะๆก็จะเจอในวงนั้นแหละนะอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคนนั้นคนนี้แนะนำให้อะไรเงี้ยโชคชะตาแบบชักพามาให้เจอกันจากกลุ่มคนเพื่อนฝูงนะถัดมามีดาวพระเสาร์นะนี่เห็นไหมมีดาวประจำตัวเองอีกนะตีโกนนะดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวมังกรนะครับก็อยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะแหละนะย้ายมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนาะก็หมายความว่าตัวท่านเองเนี่ยก็พบปะผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นนะแล้วก็จะเจอมีสิทธิ์ที่จะเจอคนรักคู่ครองในลักษณะนี้มากที่สุดนะครับถัดมามีดาวพระอังคารเนาะจะย้ายในวันที่เท่าไหร่นะวันที่12พฤษภาคมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะดาวพระอังคารนี่เป็นเจ้าเรือนของภพราพะนะคือก่อนสงกรานต์น่ะนับไปไม่ใช่สิก่อนหน้านี้เดือนเมษายนน่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอคนรักคู่ครองแบบปุบปับแล้วนะในเดือนเมษายนนะถ้าใครยังโสดอยู่นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับถัดมานะครับเราก็จะต้องไปดูดาวคนรักคู่ครองของท่านกันต่อเนาะดาวคนรักคู่ครองของท่านคือดาวพระจันทร์เลข2นะครับก็2วันครึ่งมันเดินทางทีนึงเนาะมันก็เลยดูอะไรไม่ได้มันก็จะดูได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูเรื่องคนรักคู่ครองกันต่อเลยนะหมายถึงคนที่มีคู่แล้วนะครับมาคนที่มีคู่แล้วมีดาวพระเกตเลข9เล็งเนาะก็เดือนเนี้ยกับอีก2เดือนเนี่ยใครที่มีคู่แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการผิดใจเล็กๆน้อยๆเยอะเนาะเพราะว่ามีดาวอริอยู่นะครับการจะลงทุนร่วมลงทุนทำอะไรด้วยกันก็อย่าพึ่งนะมันมีดาวอริอยู่มันจะมีแต่ปัญหานะครับถัดมามีดาวเนปจูนก็คู่ของส่วนใหญ่ละปีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทั้งปีปกติแล้วคุณจะมีปัญหามักจะมีปัญหากับคู่ครองที่แบบอาจจะเขาเรียกว่าอะไรคู่ครองออกพบปะสังคมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันจะมีปัญหาก็จะมีปัญหากันเรื่องนี้นะแต่ว่าในปีนี้ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยคุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้แหละนะด้วยเช่นกันเนาะเพราะตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะนะครับก็ระมัดระวังเนาะปัญหาในเรื่องที่แบบตัวคุณแบบเดี๋ยวขอไปหาเพื่อนขอไปเจอสังคมอะไรอย่างเงี้ยเรามาระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องนี้เนาะแล้วก็เนี่ยผมเห็นมีดาวพระอังคารตีโกนอยู่เนาะอย่างพระอังคารมันเป็นดาวร้ายนะมันมีทั้งดีและร้ายในนั้นเพราะว่ามันเป็นดาวโชคลาภของคุณด้วยนะครับก็คุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเจอการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนมาแล้วนะแล้วก็
นั่นแหละในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษแล้วก็ลากยาวมาจนถึงวันที่12พฤษภาคมเนาะยังไงดาวพระอังคารก็ยังร้ายนะครับแล้วก็ถ้าผ่านพ้นหลังวันที่12ไปได้นะใครเจอแบบทะเลาะกันในเรื่องหนักๆเนี่ยผ่านพ้นวันที่12ไปได้นี่คือดีนะเดือนนี้นะเพราะว่ามันเป็นดาวโชคลาภด้วยคุณนะจะทะเลาะกันแล้วก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับก็จะมีประมาณนี้เพราะว่าถ้าไปดูดาวคนรักคู่ครองก็ดูไม่ได้เนาะ2 วันครึ่งมันย้ายทีหนึ่งนะครับจะไล่บอกทุก2 วันเนี่ยมันก็จะเกินไปนะมาดูสุขภาพกันบ้างนะสุขภาพก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพจิตการปวดหัวนะสุขภาพภายในนะครับเพราะว่ามีดาวพระเกตทับตัวเนาะระมัดระวังในเรื่องของเลือดหลอดลมนะครับระมัดระวังปวดหัวไมเกรนนะเดือนเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยอยู่ดีๆก็จะเป็นโรคแนวนี้แหละนะครับเลือดลมเนาะดาวพระเสาร์ช่วงก่อนนะเนี่ยดาวพระเสาร์เจอดาวพระอังคารนะก็ระมัดระวังอุบัติเหตุทางน้ำเนาะในช่วงเมษายนนะจนถึงวันที่12พฤษภาคมนะระมัดระวังอุบัติเหตุทางน้ำรวมถึงระบบเลือดนะระบบขับถ่ายมีดบาดอุบัติเหตุใครแก้เคล็ดด้วยการแบบเขาเรียกว่าอะไรผ่าตัดอะไรมาแล้วก็ถือว่าดีนะครับก็คือใครที่เจอปัญหาแบบชอบเจอมีดบาดอุบัติเหตุในก่อนหน้านี้หลังวันที่12มันจะไม่มีแล้วนะดาวพระอังคารจะย้ายออกไปแล้วนะครับแต่แล้วก็ปีเนี่ยทั้งปีเนี่ยยังไงก็ระมัดระวังอุบัติเหตุในเรื่องของทางน้ำเนาะเขาอยู่กับดาวเนปจูนเป็นธาตุน้ำนะไปเที่ยวไหนที่เกี่ยวกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อชูชีพให้ดีนะอันนี้เตือนกันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาเตือนกันอีกในทุกๆเดือนเนาะเผื่อท่านลืมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับดวงประจำเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีมังกรครับผม